เราจุ้งเจียมกับกระต่ายจอมแจมป่าตรงพงไพรมีสัตว์มากมายทั้งเล็กทั้งใหญ่อาศัยรวมกันมีลูกกระต่ายหูยาวขนสั้นเทาะลงต้นนั้นวิ่งเร็วกว่าใครวันหนึ่งเจอเต่าค่อยๆเดินไปจึงหัวเราะใส่ว่าเต่าชักช้าลูกเต่าโมโหจึงบอกไปว่าฉันจะช้าแต่ไม่แพ้ใครกระต่ายจึงท้ามาแข่งกันไหมมาดูว่าใครเป็นผู้นะจริงเต่ารับคำท้ากระต่ายย่อยิงเตรียมตัวหังวิ่งพรุ่งนี้เจอกันเช้าวันใหม่เป็นวันแข่งขันสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่นั้นพากันมาดูกระต่ายออกวิ่งไปไกลสุดกูเต่ายังสู้ต้วมเตรียมตามไปกระต่ายวิ่งเร็วไปถึงเส้นชัยรถเต้นดีใจฝีเท้าเราดีแล้วล้อเลียนเต่าวิ่งเร่งหน่อยสิสงสัยเป็นปีก็มาไม่ถึงเต่าน้อยคอตกกลับบ้านวิ่งปืนหน้าเศร้าตึงร้องไห้เสียใจพ่อเต่าหนูแสนสงสัยต้องทำอย่างไรจึงไม่ชักช้าแม่เต่ายิ้มปลอบแล้วต่อไปว่าพวกเราเดินช้าแต่ว่ายได้ดีสัตว์แต่ละตัวไม่เหมือนกันนี้ทุกตัวมีดีแตกต่างกันไปเต่าน้อยคิดได้มีกำลังใจไปหากระต่ายขอแข่งอีกครั้งแข่งกันคราวนี้ว่ายน้ำข้ามฝั่งกระต่ายโอหังรับคำตั้งใจถึงวันแข่งขันเต่ายิ้มสดใสไฟเจ้ากระต่ายมาพร้อมห่วงยางเต่ากระโดดตุ้มคลอกคล้องทุกท่าทางกระต่ายกี้กังยังไม่ไปไหนเต่าว่ายไม่นานก็ถึงเส้นชัยเหลียวมองกระต่ายลอยอยู่กลางตึงกระต่ายอับอายว่ายไปไม่ถึงเจาะเข้าริมปึงก็ทำไม่ได้เจ้าว่ายกลับมาพากระต่ายไปจับห่วงยางไว้เข้าฝั่งด้วยกันกระต่ายแปลกใจเจ้าไม่เอ้ยหยันไม่รอตนนั้นว่ายน้ำไม่เป็นเจ้ายิ้มแล้วบอกสัตว์ที่เราเห็นต่างมีจุดเต่นแตกต่างกันไปกระต่ายเก่งวิ่งส่วนเต่าเก่งว่ายเก่งต่างกันได้ไม่เปรียบเทียบกันกระต่ายยิ้มออกจากมือเต่าท่านสัญญาว่าฉันจะไม่หมิ่นใครเคารพผู้อื่นและถ่อมกายใจด้วยจำเอาไว้เราเก่งต่างกันกระต่ายกับเต่ายิ้มแย้มสุขสันต์ได้เป็นเพื่อนกันจากนี้ตลอดไปทุกคนต่างมีสิ่งดีภายในเข้ารบกันไว้สุขใจจริงเอ้ย